อ
หรอมันจะ หืมดูสว่างไหม ว้ามากคุกอันไม่สั่นกันเหรอนั่นอ่ะ อือฮึ ทำไมเราต้องเดินตามหลังกลุ่มนี้ด้วยเนี่ย ใช่เต็มจอด้วย เดินน้ำหน้าด้วยนะโอ้ร้านนี้ เต็มจอเลยค่ะ อือฮึเดี๋ยวเราเดินมาไกลกันขนาดนี้เลยเหรอ ใช่แล้วก็อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปฝั่งนี้ สำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ปลายทางแต่เกิดขึ้นได้แล้ว Ja, maar dat wordt daar niet lang. Ja. ราคาจริงตอนนั้นอยู่ที่ 750 มาขาย 180 บาท ไปก๊อปปี้มาแบบไม่ได้เป็นสีด้วยนะ